เพลงปล่อยแล้วนะเห็นไหมมีหนวดด้วยเมียวเมียวเก็บตังค์แบบเงินตกครับพี่เก็บตังค์พี่เชื่อป่ะว่าผมอะตอนกลางคืนอะผมอะต้องนั่งดูรายการที่เขากินแบบไก่ทอดกินพิซซ่ากินรามยอนแล้วผมก็กลืนน้ำลายซึ่งผมกินไม่ได้อะผมกินได้แค่แบบแรปสวัสดีครับทุกคนผมอรส กนพลนะครับวันนี้ก็มากับเพลงแซงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอรสเองครับเย้พร้อมไหมที่จะตอบคำถามของคนในเน็ตได้อันนี้ทีเซิร์ฟก่อนเลยได้โอเคครับเอารถกับอาจารย์สอนไฟแนนซ์จริงๆที่มาก็ขอเท้าความไปกับทุกคนก่อนนะครับผมจบไฟแนนซ์มานะครับผมมสวนะฮะเกียรตินิยมนะครับเกียรตินิยมอันดับ2นะฮะแต่ว่าที่มาก็คือว่าผมชอบสตรีมเล่นเกมแล้วเราก็พูดถึงเรื่องแบบว่าไฟแนนซ์อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบสอนเปิด Excel ให้แฟนคลับเขียนแบบว่าที่เราเคยท่องมาตั้งแต่เด็กๆนะครับว่าแบบว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของก็แค่มาบอกว่าแบบแอสเซทนี้อยู่ตรงไหนก็คือแบบจริงจังเลยก็เลยเป็นที่มาของการแบบว่าโอ้นี่แหละอาจารย์สอนไฟแนนซ์เฮ้ยเขาชอบนะเขาบอกว่าถ้าแบบอาจารย์แบบนี้คงไปเรียนทุกวันเลยแต่ว่าความรู้จะเข้าหัวไหมก็ไม่รู้แต่ว่าไปขอมองหน้าอาจารย์ก็พออะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าอาจารย์ดุมากแบบตัดเกรด A น่าจะโหดแน่เลยอะไรอย่างนี้แบบคะแนนน่าจะสูงอะไรเงี้ยดูแบบว่าไปในทางแบบว่าขี้เล่นสนุกครับแล้วก็มีคนที่แบบว่าชอบจริงๆว่าอยากให้เอารถมาเล่าเรื่องไฟแนนซ์อีกเยอะๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็เรารู้มาตั้งแต่แบบมัธยมเลยครับก็เค้กโปรตีนเพราะว่าช่วงนี้ผมอินกับการทำเค้กถ้าดูในแบบว่า Instagram ของผมอะในเซิร์ชของผมอะจะมีแต่เล่นกล้ามทำเค้กคือผมชอบแบบดูเขาทำแบบเฮลตี้แบบว่าเฮลตี้เดสเซอร์มากเพราะผมกินของหวานมากไม่ได้ช่วงนี้ผมเป็นช่วงแบบว่าเตรียมตัวสำหรับถ่ายซีรีส์ก็เลยแบบกินของหวานไม่ได้แต่ว่าเราอะพี่เชื่อป่ะว่าผมอะตอนกลางคืนอะผมอะต้องนั่งดูรายการที่เขากินแบบไก่ทอดกินพิซซ่ากินรามยอนกินอะไรที่แบบเด็กอ้วนอาหารเด็กอ้วนอะแล้วผมก็กลืนน้ำลายซึ่งผมกินไม่ได้อะผมกินได้แค่แบบแรปอกไก่แบบกินเค็มมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากกินขนมเพราะผมว่าเป็นคนชอบกินขนมมากแล้วก็เลยไปดูเขาทำขนมยังไงที่มันเฮลตี้ก็มีเยอะแยะแล้วมันอร่อยนั่นแหละอร่อยของผมอร่อยของเราอาจจะไม่เหมือนกันของเราอาจจะไม่เหมือนกันแต่เรารู้สึกดีที่เราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็แก้หิวได้แล้วมันก็ทำให้เราแบบหุ่นดีขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยโหแตกต่างกันเยอะเลยครับร้านพี่โต้เนี่ยถ้ามันก็มาจากหนังในเรื่อง You and Me ฮะแบบหมายถึงเธอกับฉันกับฉันนะครับก็จะเป็นฟีลแบบการจีบในสมัยก่อนแบบอะไรเงี้ยถ้าได้เอาอมยิ้มให้แล้วก็อย่าลืมยิ้มหวานๆแบบนี้ให้พี่หน่อยนะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบฟีลแบบรุ่นพี่จีบรุ่นน้องอะไรเงี้ยรุ่นพี่ที่แบบป๊อปในโรงเรียนจีบรุ่นน้องอะไรอย่างงี้อันนี้ก็จะมีความแบบกลิ่นอายของความแบบเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าที่คนติดเรียกพี่โต้เพราะว่าคาแรคเตอร์ออโรสเนี่ยก็คือตัวผมใช่ไหมครับกับพี่โต้เนี่ยมันจะมีความคอนทราสต์กันแต่เอาจริงพี่โต้เนี่ยยังมีความแบบน่ารักอยู่แต่คุณพีมเนี่ยถ้าเปรียบสีเนี่ยค่อนข้างดำไปเทาเนี่ยแบบอย่างนั้นเลยฮะเทาไปดำเลยฮะบางทีเราก็แบบจะอินคาแรคเตอร์แล้วเรามาเป็นแบบอาจจะเป็นพีมหลังจากนี้อาจจะมีคนเรียกคุณพีมเยอะขึ้นเมื่อซีรีส์ออนไปแล้วคือผมไม่ใช่คนตลกมันเลยทำแล้วดูตลกอันนี้เป็นที่มาคือผมโดนแบบเพื่อนในวงแซวตลอดตอนสมัยเป็นลาสต์วันเพราะผมเป็นคนที่จริงจังซีเรียสมากแล้วแบบพยายามแบบอยากตลกเหมือนเพื่อนเขาบ้างอะแต่แบบบางทีคนมันไม่เก็ตมุกตลกอะมันพยายามแล้วมันเหมือนฝืนอะเหมือนแบบเก็บตังค์อะไรอย่างนี้เก็บตังค์แบบเงินตกครับพี่เก็บตังค์อะไรแบบ5 บาท 10 บาทอะมุก5 บาท 10 บาทแล้วมุกแบบมุกก๊อปอะไรแกคนอื่นเล่นตามแล้วก็ห่างไม่ถึงนาทีอะผมก็จะเล่นซ้ำมันก็เลยแบบตลกเหมือนถึงว่าเล่นแล้วดูตลกอะไรอย่างนี้เป็นที่มาข้างรักผมว่าอาจจะเป็นฟีลแบบเราอยู่กับคนที่ข้างรักมาก่อนเราเลยแบบอาจจะซึมซับมาโดยที่เราก็แบบอาจจะไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าแบบผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรไปแบบบางทีอาจจะแบบเป็นอาการแบบข้างรักอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละมันอาจจะซึมซับมาจากคนที่ข้างรักอีกทีไงฮะก็คงอยากให้เขากินอิ่มเอาอะไรไหมกินอะไรไหมอยากให้เขาได้นอนหลับอะไรอย่างนี้หรือแบบถ้าสมมุติแบบเขาไม่สบายใจอะไรก็แค่ไม่อยาก
ไม่ทำให้เขาไม่สบายใจเพิ่ม หรือเราถ้าเขาพร้อมก็ระบายกับเราได้อ๋อพูดไม่ทันเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกอีกคนนึงคนเขา energy เยอะนะแล้วเวลาเขาพูดเขาจะแบบโหแบบพูดเยอะออกไปบางทีเราบางทีเราก็แบบเขาพูดไปหมดแล้วอะไม่รู้จะพูดอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นโอ้ ใครแย่งมาเลย 40 วินาที สวัสดีครับผมรถกันพลนะครับก็เกิดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2543 หรือว่าปี 2000 นะครับเป็นเด็ก Gen X Y C เป็นเด็ก Gen C ต้นนะฮะก็ยังวัยรุ่นอยู่ แล้วก็ชอบทำอาหารชอบออกกำลังกายกีฬาที่ชอบก็ชอบเตะฟุตบอลนักบอลที่ชอบก็คือชอบคริสเตียโนโรนัลโดเพิ่งปล่อยเพลงไปนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมเองเพลงแซงซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมวางคอนเซปต์เองก็คือเรื่องของความรักที่แบบว่าไม่ต้องเสแสร้งนะครับผมแบบอย่ายื้อฉันเลยไปเหอะถ้าไม่รักแล้วก็ปล่อยฉันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบว่ามีความสุขมากเพราะว่าเราได้ทำงานกับทีมงานที่แบบว่าเก่งมากๆเฮ้ยนี่คือชิลมากยังพูดไม่หมดเลยยังอวยไม่เสร็จเลยนะฮะแบบเกินละนาทีนึงแล้วเห็นไหมฮะพูดทันแล้วนะครับแก้เซิร์ชเลยครับตอนนี้เอารถพูดเยอะไปไหนอะไรอย่างงี้จริงๆมันไปถ่ายรายการนั่นแหละแล้วช่วงที่เราไปถ่ายอ่ะมันเป็นช่วงที่เขาทานข้าวกันเสร็จแล้วแบบประมาณบ่าย 2 บ่าย 3มันเลยเวลาพักเที่ยงไปแล้วโหคนมันก็น้อยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราต้องทำยังไงที่เราจะได้อยู่รอดก็เลยไลฟ์เลยแล้วลูกค้าก็เต็มร้านเลยทำไม่ทันไม่ใช่แค่ลูกค้าหน้าร้านออนไลน์ก็คือสั่งมาแบบ Delivery แบบเต็มที่แล้วก็เขียนมาด้วยนะแบบขอแบบตามแบบเผ็ดๆหรือว่าขอแบบตามใจพ่อค้าอะไรได้เลยแบบขอแบบอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกเป็นการทำครั้งแรกที่หน้าร้านแบบนั้นจริงๆแล้วก็แบบได้ส่งแบบ Delivery ไปให้แฟนคลับด้วยอะไรอย่างนี้เอารถเป็นแมวหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ละคนจะให้คำนิยามนะครับว่าผมเป็นแมวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ลองเอาแบบหน้าผมแบบไปใส่อีโมจิน่ารักดูก็ได้ครับเผื่ออาจจะแบบเป็นแมวในสายตาของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะจ๊ะเพลงปล่อยแล้วนะเห็นไหมมีหนวดด้วยเมียวเพลงปล่อยแล้วไปฟังมิวสิกวิดีโอนะครับกันได้ในวันมิวสิกกันเลยเสียงเป็นอะไรอะมิวสิกวิดีโอกันเลยลอนช์แล้วเรียบร้อยทางวันมิวสิกทุกสตรีมมิ่งเลยจ้าเพลงแซงนะจ๊ะค่อยๆสูงด้วยก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรักคือเรื่องของความสัมพันธ์แล้วกันผมเชื่อว่าความสัมพันธ์ของเราแบบมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ถ้าในวันใดวันหนึ่งที่ไม่ได้รักกันแล้วอะแล้วยังอยู่กับเราอะอย่าโกหกตัวเองอย่าแซงรักเราเลยแบบอย่ายื้อเราไว้ดีกว่าแบบต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเถอะแบบถ้าไม่ได้รักเราก็ไปอย่ามาทำอะไรแบบนี้เลยมันเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้แซงเป็นเพลงเศร้าที่ยังมีความเท่แล้วก็เซ็กซี่อยู่ในนั้นเป็นฟีลแบบว่าเราเศร้าแต่เราไม่ได้เศร้าแบบร้องไห้ฟูมฟายถามว่าเสียใจมันเสียใจแต่ว่าไปดีกว่าจะได้แบบดีกับทั้งคู่ดีกับทั้งสองฝ่ายความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่ต้องมาทะเลาะกันหรือไม่ต้องหลอกกันอะไรเงี้ยถ้าวันใดวันหนึ่งที่มันแบบเกิดการหลอกกันแล้วเนี่ยทำร้ายจิตใจกันแล้วผมว่าแยกทางกันเป็นง่ายกว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยฮะในเพลงนี้มันก็จะมีความแบบเนื้อเพลงหรือว่าการร้องสไตล์การร้องมันก็จะมีความแบบคูลๆมันยังแบบโอเคปล่อยเขาไปให้อยู่ในทางของเขาเราเข้าใจนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบางทีเราสอนเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นคอนเซปต์มากกว่าครับเป็นคอนเซปต์ก็คือว่าคอนเซปต์ของเพลงเนี่ยก็คือหลังจากจบเพลงผิดแผนไปนะครับเราก็คุยกับทางทีมงานว่าพี่ผมมีไอเดียมาเสนอแบบเขาก็ถามว่าแบบรถแบบอยากทำเพลงแนวไหนเราก็แบบโอเคเราเคยแต่งเพลงนี้ไว้นะชื่อแซงนี่แหละซึ่งตอนนั้นอะในวันที่ผมคิดคอนเซปต์นี้ได้อะคือย้อนกลับไปตอน 2-3 ปีที่แล้วตรงที่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมอยู่ last one แล้วผมเห็นพี่เจลกับไดมอนด์เนี่ยเขาแบบอินกับการแต่งแรปแต่งอะไรพวกนี้มากไดมอนด์ช่วงนั้นติดอินกับการแต่งเพลงมากผมก็เลยแบบลองฝึกสกิลตรงนี้ดูเอาลองมาแต่งแล้วบวกกับช่วงนั้นที่บรรยากาศมันพาไปในวันที่ฝนตกแล้วเราก็อยู่คนเดียวแล้วก็เลยแค่มาคิดว่าว่ะในเมื่อเราไม่ได้รักแล้วก็แค่บอกไม่ต้องมาแซงรักกันอะไรเงี้ย
ก็เลยแต่งเป็นเนื้อแรกเลยผมก็เลยไปขายเขาว่าถ้าเธอไม่รักฉันก็แค่บอกไม่ต้องแสดงรักก็ได้เพราะฉันดูเธอออกหมดแล้วไม่รักแล้วคงต้องปล่อยอย่ายื้อฉันไว้ดีกว่าได้ไหมเพราะหัวใจของฉันคงทนไม่ได้ประมาณนี้อันนี้คือเนื้อแรกแต่ไม่ใช่เนื้อเพลงที่ในเพลงนี้นะนี่คือเนื้อดราฟที่เราแต่งเองเราก็เล่าคีย์คอนเซ็ปต์นี้แล้วเขาก็ชอบกับคำว่าแซงหรือว่าการยื้ออะไรเงี้ยก็เลยมาเป็นแบบเนื้อเพลงในปัจจุบันที่ทุกคนได้ฟังด้วยแล้วเราก็ได้พูดถึงทางดนตรีด้วยว่าทางดนตรีที่เราอยากได้เนี่ยเราค่อนข้างชอบไปทางแบบว่า R&B old school หน่อยมีความแบบว่าดูแบบเราโตมากับเพลงแบบ Neo Chris Brown อะไรเงี้ยยุคนั้นที่เราแบบโหชอบตอนฟัง MP3 อะไรเงี้ยแล้วก็เลยอยากจะเล่าถึงความแบบเป็น old school แล้วได้ครูกิต The Voice เขาบอกว่าดนตรีมัน old school แล้วนะแต่วิธีการร้องเนี่ยเขาอยากให้มันแบบเป็นฟีลแบบ pop R&B ซึ่งไม่เคยร้องแบบแนวทางนี้มาก่อนเลยเป็นทางใหม่ของผมสุดๆเพราะปกติที่ผ่านมาผมจะเป็นร้องแบบป๊อปธรรมดาแบบน่ารักสดใสแต่ว่าอันนี้คือเปลี่ยนภาพลุคสไตล์การร้องเนื้อหาเพลงทุกอย่างคือแบบมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ความพิเศษของเพลงนี้เลยครับก็จะได้เห็นสิ่งที่ใหม่ๆแล้วก็เป็นช็อตฟิล์มอันนี้คือไฮไลท์นะครับเป็นช็อตฟิล์มคือตรงที่ว่าผมอาจจะพินทุกคนแล้วว่าทางของการแบบอยู่ในวงการเนี่ยตอนแรกผมอาจจะยังไม่รู้ตัวเองมากขนาดนั้นแต่ว่าปีนี้ผมรู้ตัวเองแล้วว่าผมอยากจะไปในทางของเป็นนักแสดงก็เลยโอเคทำสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วเราอินด้วยเพราะช่วงนี้เราถ่ายซีรีส์แล้วเราแบบอินกับแบบการ acting ก็เลยอยากจะนำเสนอสิ่งนี้ให้ทุกคนได้เห็นด้วยเราอยากเห็นออฟโรดในสิ่งที่โตขึ้นสกิลเพิ่มมากขึ้นวิธีการร้องการสื่อสารที่มันเปลี่ยนไปมากขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมุมของผมที่ทุกคนแทบไม่ค่อยเห็นทางผลงานเพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ร้องกับพี่อู๋หรือว่าเพลงที่เป็นแบบง่ายๆที่เป็นแบบเป็นซิงเกิลในซีรีส์เรื่องแรกของผมที่เล่นกับพี่อู๋นะฮะLove in Translation แล้วก็เพลงผิดแผนมันก็จะเป็นทั้งน่ารักหมดเลยอันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งที่ทุกคนได้เห็นอย่าแสงรักเลยอย่าใจร้ายเลยแค่พูดความจริงแค่นี้ว่าเธอจะไป Don't pretend it baby ง่ายจะตายถ้าไม่รักก็พูดเธอ say goodbye โบกมือลากันแค่นี้ I don't want you to lie ประมาณนี้ครับฝากทุกคนนะครับผมกับเพลงแซงเป็นซิงเกิลที่2ของรถเองซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากในเพลงนี้ก็แบบมีส่วนร่วมแทบจะ 100% กันเลยไม่ว่าจะแบบคอนเซปต์หรือว่าจะเป็นในเรื่องของทางดนตรีเรื่องของทางแบบท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบตัว MV ด้วยฮะที่เรารู้สึกว่าโอเคเรามีแบบไอเดียนะแต่ว่าขอบคุณทางทีมงานทุกคนมากเลยที่แบบรับฟังไอเดียของผมแล้วก็ออกมาเป็นเพลงแซงที่ผมชอบมากๆก็ใครที่ชื่นชอบนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าอยากแบบย้อนยุคนะฮะเหมือนเป็นเพลง old school แต่ว่าได้แบบดูแบบช็อตฟิล์มนะฮะก็ไปดูกันได้นะครับผมทาง YouTube One Music ก็จะได้แบบเห็นการแสดงของผมด้วยนะฮะผมก็อยากจะเป็น actor นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ปิดกั้นเรื่องของการเป็นศิลปินนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นความสามารถที่โตขึ้นการร้องเพลงที่แบบดูแบบเปลี่ยนไปมากขึ้นก็ถ้าชอบก็ไปฟังกันได้เยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ทุกสตรีมมิ่งด้วยสามารถเซิร์ชได้แล้วครับแซงครับแล้วก็ฝากชาเลนจ์ด้วยนะครับ TikTok นะฮะไปเต้นตามกันได้นะครับถึงเราจะอกหักแต่เราก็ยังแบบเราก็ยังเท่นะจ๊ะrepresent มากๆเลยก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมใช่แล้วก็เป็นทีรามิสุโอเวอร์ไนท์โอ๊ตล่าสุดเพิ่งทำไปทำง่ายมากแล้วก็คุกกี้ทำได้ฮะคุกกี้ก็เบสออนมันมีแบบข้าวโอ๊ตหมดเลยต้องเวลาลองทำกินเองแล้วจะรู้ว่าการทำแบบ healthy dessert เนี่ยแบบมันง่ายกว่าที่ทุกคนคิดนะครับ